วัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าโลตัสนี่ครับผมเรามาพร้อมกับชายหนุ่มลูกงามนะครับผมเราจะไปไหนกันครับผมนี่เราจะไปที่น้ำตกตะขอซึ่งก็ไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่าครับผมเราจะไปเดี๋ยวนี้หมีจะเป็นตัวไกด์นำไปนี่คือหมีจะนำไปทริปแรกโอเคครับผมบาเราพร้อมจะลุยกันแล้วไปด้วยอะไรครับผมนี่ครับผม2 ลำเห็นเลยนี่ไม่กลับด้านนะนี่แหละโอเคครับผมกับสมุกที่ไบค์ชัวร์ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผมตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายแล้วนะครับใช่ครับผมจากที่เดินทางกันมาประมาณ2-3 ชั่วโมงนี่ครับเรามีเพราะว่าแวะหลายที่ไปเที่ยวหลายที่ผมได้เดินไกลนะฮะถึงแล้วครับเรามีไอ้นี่มาด้วยนะครับผมน้ำตกตะขอเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานใช่แล้วเขาใหญ่ก็เดินไกลมาก300 เมตรใช่ไหมคนเยอะมากดูลำธารถึงแห้งเกลือนเลยเว้ยเดี๋ยวส่งข้อความนี้ถึงปีศาจด้วยว่าคุณบอกว่ามีน้ำปีจำได้เคยพูดไว้แล้วมีเสบียงมานิดหน่อยเป็นอะไรบ้างครับเสบียงอย่างเช่นก็มีโค้กของมีโค้กขวดหนึ่งแล้วก็น้ำส้มน้ำแข็งเต็มกระติกดูทางนะครับผมให้ดูทางมันกลับกล้องหน้าไม่ได้ดีกว่าได้ดิวะเอาเหรอรูป1 2ลงไม่ลงนี่ครับเลยทางตกคอเดี๋ยวถึงน้ำตกแล้วเราจะให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับผมเลยครับนี่ครับเรามาถึงกันแล้วน้ำตกอะไรนะครับน้ำตกตะขอครับส่วนลำอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เรามาถึงกันแล้วฝั่งนครนายกปราจีนครับผมฝั่งน้ำยังคงใสอยู่นะครับผมที่เห็นนี่คือแอ่งน้ำขังน้ำใสเล่นได้ยังสามารถเล่นได้อยู่คนมีอยู่ไม่กี่คนครับผมประมาณ 4-5 คนที่นับได้ครับวันนี้เราอยู่ที่น้ำตกเขาตะขอใช่ไหมครับผมนี่ก็มีแต่พวกเรามี2 คนลมเย็นสบายโอ้เบียร์ข้าพเจ้าเนี่ยสักพักนึงจะลงนะลงไปไหนครับสัมผัสน้ำเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยเราต้องดูว่ามันเย็นแค่แต่เย็นมากเลดเอ็กนิดนึงไม่ได้เอาชุดมาอาจจะเหลือแค่กางเกงในตัวเดียวใช่ไหมใช่ดีก็เงียบมากนะครับผมเย็นสบ
อกปุ๊บเราจะไปคาราโอเกะกันต่อ คาราโอเกะกันต่อโอเคไหม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ เดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อไปครับผม สวัสดีครับผม